บอยก็ออกแบบมาเหมือนกันใช่ไหมใช่มันเป็นแบบภาพรวมของทั้งหมดเนี่ยแหละจะว่าไปก็ไม่ได้เจอบอยนานเป็น10 ปีแล้วคือตั้งแต่เรียนจบคือเรียนกันคนละภาควิชาแล้วก็แบบไม่ได้ข่าวมานานเลยข่าวเงียบหายไปหลายปีมาก มาเจออีกทีนึงก็คือมารู้ว่าบอยเป็นคนออกแบบแลนด์สเคปที่เมกะบางนาแล้วก็รู้สึกว่ามันมีเพื่อนเราในกลุ่มไลน์ที่แชร์แล้วก็บอกโหเด็กมาเล่นน้ำสนุกสนานเฮฮามากเราก็เลยอยากจะชวนบอยมาคุยเพราะรู้สึกว่ามันเป็นแลนด์สเคปมันเป็นงานดีไซน์ที่เราเห็นว่ามันส่งผลต่อผู้คนจริงๆเกิดการเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งแบบอาจจะบอกว่าห้างเปลี่ยนแปลงด้วยก็มันก็เห็นเลยนะทีนี้ก่อนที่จะเริ่มต้นเนี่ยมันมีอย่างหนึ่งที่อยากจะให้บอยแบบเล่าให้ทุกคนฟังหน่อยคือคำว่าแลนด์สเคปบางคนจะชอบคิดว่าแบบภูมิสถาปัตยกรรมเนี่ยมันคือสวนน่ะบางคนบอกนี่สวนแหละต้นไม้แหละอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะใช่จริงๆไม่ใช่จริงๆแล้วมันคืออะไรอะบอยเราแบบเล่าให้ฟังจริงๆแล้วพอเราคุยกันเรื่องแลนด์สเคปมันจะเป็นสิ่งที่เข้าใจยากเพราะตัวภาษาคือเข้าใจยากต่อให้แปลเป็นภาษาไทยคือภูมิสถาปัตย์คนก็จะงงอีกสถาปัตย์คนเข้าใจ อาจจะเข้าใจได้ว่าสถาปัตย์คืออะไรแต่ภูมิเนี่ยจริงๆคือมันมาจากภูมิประเทศคำว่าแลนด์สเคปจริงๆเนี่ยแลนด์เนี่ยแปลว่าแผ่นดินแล้วสเคปเนี่ยมันเป็นการต่อเนื่องกันของแผ่นดินจริงๆแล้วไอ้แลนด์สเคปเนี่ยถ้าเราเห็นกันจริงๆเนี่ยเขาจะพูดถึงวิวทิวทัศน์ที่เราเห็นเราจะพูดแบบ natural landscape ธรรมชาติเราไปเขาใหญ่เราไปเชียงใหม่เราไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็น landscape ทีนี้เนี่ยคำจำกัดความเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของที่ว่า landscape คือสิ่งที่เรามองเห็นทั้งหมดเลยตั้งแต่แผ่นดินจนถึงสิ่งปลูกสร้างมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นทีนี้พอเป็น landscape architecture เป็นภูมิสถาปัตยกรรมเนี่ยมันหมายความว่าเป็นการออกแบบพื้นแผ่นดินและความสัมพันธ์ระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ซึ่งฟังแล้วก็อาจจะงงอยู่นะออกแบบพื้นแผ่นดินทำยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้ววัสดุที่เราใช้ถ้าเราเป็นคนออกแบบบ้านเป็นสถาปนิกเนี่ยเราใช้วัสดุซึ่งบางอย่างเป็นวัสดุธรรมชาติเช่นพื้นไม้อย่างนี้คอนกรีตนะแล้วก็บางอย่างเราใช้วัสดุสังเคราะห์แต่ว่างานของแลนด์สเคปส่วนมากเนี่ยมันจะผูกพันกับวัสดุธรรมชาติจริงๆคือเราจัดการพื้นดินเราจัดการต้นไม้แต่บางทีคนก็จะไปยึดอยู่แค่นั้นงั้นแลนด์สเคปไปจัดสวนสิปลูกต้นไม้ไงอันนี้เข้าใจง่ายสุดแต่ว่ามันไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกต้นไม้เพื่อปลูกต้นไม้นะเราไม่ได้ปลูกต้นไม้อันนี้ดูมีเราพยายามที่ว่าเราจะปลูกต้นไม้เพื่อให้ธรรมชาติเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์บางอย่างกับคนซึ่งจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่จริงๆต่างคือคนจะบอกว่าเราจัดสวนโอเคจัดสวนเป็นแค่พาร์ทเดียวแต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นที่เราจะทำให้คนเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับธรรมชาติได้ดียิ่งกว่าแค่จัดสวนและอย่างนี้ก็จะบอกได้เหมือนกันด้วยว่าคำว่าการจัดสวนในมุมมองของบางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นแค่การจัดสวนเพื่อให้สวยงามมีไม้ดอกมีพืชสวนครัวกินได้เท่านั้นแต่อันนี้มันคือการจัดสวนเพื่อให้มีปฏิสัมพันธ์กับคนเข้ามาใช้พื้นที่นี้ยังไงให้ได้ดีขึ้นด้วยใช่ไหมหรือเขาจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในพื้นที่นั้นด้วยซึ่งเดี๋ยวจะเข้าใจมากขึ้นเมื่อได้เห็นงานที่บอยทำเราคิดว่าคนจะได้เห็นด้วยว่าจริงฟังก์ชันของต้นไม้หรือสวนเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนอะไรคนได้บ้างโอเคทีนี้มาถึงคำถามต่อไปที่ต้องถามต่อว่าแล้วบอยมาออกแบบให้เมกะบางนาได้ยังไงเมื่อก่อนที่จะได้มาออกแบบที่นี่ต้องเดี๋ยวเล่าประวัตินิดนึงแล้วกันที่รู้คือไปสิงคโปร์มาคือเป็นเพื่อนที่แบบว่าไปสิงคโปร์แล้วก็แบบอินเตอร์แล้วที่เรียนจบกันมาเนี่ยจบปุ๊บก็ไปเลยแล้วก็แบบไม่ได้เจอกันอีกเลยฮะแล้วก็ไม่ได้ทิ้งข่าวเลยแล้วก็คือไปทำงานแลนด์สเคปที่นั่นแหละแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปเรียนต่อที่อเมริกาก็ไปมาคือไม่ได้กลับมาเลยคือทำงาน5 ปีไปเรียนต่อที่ graduate school ที่ Harvardประมาณ2 ปีแล้วก็ไปเรียนด้านแลนด์สเคปด้วยใช่ไปเรียนด้านแลนด์สเคปหลังจากนั้นก็คือทำงานอีกปีนึงที่อเมริกาเลยที่อเมริกาแล้วก็กลับมาพอกลับมาเสร็จเนี่ยก็มีบริษัทเขาทาบทามก็มีงานที่เราทำเกี่ยวกับพวก commercial ห้างสรรพสินค้าอยู่บ้างทีนี้เนี่ยทางเมกะบางนาเนี่ยก็ติดต่อมาบอกว่าสนใจในแนวความคิดที่ว่าจริงๆแล้วเราเน้นเรื่องการปลูกต้นไม้เยอะๆอย่างที่คุยกันตอนต้นมันจะดูเหมือนเป็นดาบ2 คมนะคนอื่นเขาจะเข้าใจคุณก็ทำสวนไปสิเราก็จะพยายามบอกว่ามันไม่ใช่แค่ทำสวนอะไรเงี้ยโอเคที่บอยทำที่นี่แบ่งเป็นกี่โซนที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วมี3 โซนใหญ่ๆนะครับก็มีโซนเมกะฟุตวอล์กextension ตรงนี้ซึ่งตรงเนี้ยที่เราอยู่ตรงเนี้ยซึ่งเมื่อก่อนมันเป็นลานจอดรถ
นะฮะแล้วก็จะมีส่วนของ Mega Footwalk Renovation ซึ่งปัจจุบันเขาเรียกกันว่า Steam Valley นะครับแล้วก็จะมีส่วนของแซนดูนด้วยนะฮะแล้วก็อีกส่วนนึงเป็น Mega Park ซึ่งจะอยู่แถวๆ Harborland โอเคอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมคร่าวๆทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากจุดนี้ที่เราอยู่ก็คือเป็น Mega Football Extension ใช่แล้วก็ให้เล่าตรงนี้นี่กันตรงที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ย Amphitheater หรือลักษณะเป็นเหมือนอัศจรรย์เป็นที่นั่งคนอย่างนี้นะตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นส่วนแรกตรงนี้ด้วยที่ออกแบบนะตรงนี้ทำไมถึงออกแบบเป็นลักษณะแบบนี้ครับเป็นสเต็ปขึ้นไปจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของระดับที่มีความต่างกันมากนะคือโปรเจกต์นี้จะค่อนข้างแปลกคือโดยตัวอาคารเนี่ยจะออกแบบเป็นลักษณะของเหมือนสปริงคือสไปรัลเราจะเห็นว่าเป็นทางลาดเต็มไปหมดเลยและระดับมันจะไม่เท่ากันเลยเราเดินมาอยู่ชั้น1ดีๆเนี่ยเราเดินลงมาปุ๊บเราเหมือนเดินลงมาชั้นใต้ดินเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันมีความต่างกันมากต่างระดับกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามที่จะบอกว่าจะทำไอ้ความต่างระดับนี้ยังไงให้คนสามารถใช้งานได้โดยทั่วไปเราทำที่นั่งเนี่ยเราก็จะเอาเก้าอี้มาวางใช่ไหมแล้วก็ให้คนนั่งไปแต่ว่าเรามาลองนึกดูจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทำเป็นสเต็ปอัศจรรย์แบบเนี้ยคนมานั่งเขาจะรู้สึกดีขึ้น privacy เขาดีขึ้นเพราะว่าจริงๆเขามีหลังให้เขาพิงแล้วเขามองไปไกลๆได้ซึ่งมันจะทำให้รู้สึกสบายกว่าเรานั่งเก้าอี้อย่างเดียวเราก็มองอะไรเงี้ยพอทำออกมาแล้วคนชอบซึ่งจริงๆแล้วโจทย์มันมาจากบริบทของพื้นที่ความต่างระดับที่เราต้องจัดการซึ่งความต่างระดับตรงนี้เนี่ยจริงๆถ้าเกิดเป็นบางที่อาจจะเป็นบันไดก็บันไดไปเลยอันนี้คือเราก็เพิ่มฟังก์ชันให้ด้วยคนมานั่งรวมตัวตรงนี้ได้อาจจะจัดมีงานอีเวนต์อะไรอาจจะมีเวทีตรงนี้ก็สามารถจัดได้โอเคฮะงั้นเดี๋ยวให้บอยพาเริ่มต้นจากจุดแรกเลยซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้นะได้โอเคครับเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะบอยนี่คือ Mega Footwalk Extension ใช่ส่วนนี้นี่แนวคิดเป็นไงแล้วก็ก่อนหน้านี้พื้นที่ตรงนี้มันเป็นยังไงมาก่อนนะคือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนเป็นลานจอดรถนะฮะเป็นลานจอดรถของห้างเดิมแล้วทีนี้ทางห้างเขาอยากจะทำเป็นตึกจอดรถพร้อมกับร้านอาหารเพิ่มเติมทีนี้เนี่ยเขามีแนวความคิดที่ว่าเขายังอยากคงคอนเซปต์ว่าตรงนี้มันเป็นส่วน outdoor ทั้งหมดเพราะฉะนั้นแลนด์สเคปก็จะเป็นส่วนสำคัญการออกแบบภูมิทัศน์ตรงนี้น่าจะสำคัญนะซึ่งแนวความคิดเนี่ยจริงๆถ้าจากที่เรายืนอยู่เนี่ยเราจะเห็นว่าระดับเนี่ยมันต่ำลงไปมากคือมันจะลงไปลึกลงไปมากเลยซึ่งจริงๆระดับที่มันต่างกันเนี่ยมันต่างกันเข้ากับห้าง1ชั้นประมาณ5เมตรพอมันต่างกัน5เมตรเนี่ยแนวความคิดเบื้องต้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้การออกแบบเนี่ยเชื่อมต่อให้ประสบการณ์ของคนเนี่ยสามารถเดินได้สบายที่สุดก่อนแล้วทีนี้เป็น requirement ด้วยว่าเด็กเล็กผู้สูงอายุคนพิการต้องสามารถใช้ได้หมดมันคือ universal design ทีนี้ลำบากแล้วเพราะ universal design เนี่ยหมายความว่าเราต้องทำแรมป์นะครับทางลาดรถเข็นอะไรต้องมาได้ใช่รถเข็นต้องมาได้เขาก็เลยบอกว่าสวนน่ะถ้าทำสวยคนเข้าไปใช้ไม่ได้เห็นไกลๆเนี่ยไม่เอาอยากให้คนไปจับดอกไม้ได้อะไรเงี้ยก็ต้องเข้าไปเลยแหละใช่งั้นเพราะฉะนั้นเราต้องออกแบบว่าโอเคงั้นเราทำทางให้เข้าไปอันนั้นคือแนวความคิดแรกนะครับที่ใช้อีกอันหนึ่งก็คือว่าในเมื่อเราไม่มีแอร์เมืองไทยเนี่ยตอนเดือนเมษาเนี่ยถ้ามาเดินตรงนี้ก็ยังเดินได้เพราะว่าแนวความคิดก็คือว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้สบายที่สุดไม่งั้นคนก็ไม่มานะก็อยู่แต่ข้างในอย่างเดียวเลยคือถ้าในศัพท์เทคนิคเราจะเรียกว่าดีไซน์ for microclimate นะฮะคือเราดีไซน์ให้บรรยากาศอุณหภูมิในพื้นที่ที่เฉพาะเจาะจงเนี่ยมันเย็นขึ้นอยู่ในภาวะที่น่าสบายมากกว่าพื้นที่ทั่วไปภายนอกซึ่งถ้าตามเทคนิคเนี่ยในไทยเนี่ยอุณหภูมิน่าสบายสำหรับคนเอเชียคนไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ25องศาแต่ว่าเราทำไม่ได้หรอก25องศาต้องเปิดแอร์นะฮะแต่ว่าเราพยายามที่จะลดอุณหภูมิลงสัก 2-3 องศาจากอุณหภูมิภายนอกโดยใช้การออกแบบนั่นคือโกเลยมีอยู่2หลักคือเชื่อมต่อแล้วก็ทำให้สบายโอเคทีนี้เรื่องของงานดีไซน์งานออกแบบบ้างให้บอยเล่าตั้งแต่ส่วนนี้ไปเลยทำไมถึงมีทางแบบนี้แล้วก็ลักษณะของบ่อน้ำทางเดินของน้ำเนี่ยมันจะไหลลงไปข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหมใช่ครับคือระบบน้ำทั้งหมดเนี่ยเป็นระบบเดียวเป็นระบบน้ำเดียวกันหมดทั้งหมดนะฮะปล่อยไหลจากจุดต่ำสุดขึ้นมาเราปั๊มครั้งเดียวเพื่อให้น้ำขึ้นมาซึ่งเป็นบ่อข้างหน้านี่แหละพอเป็นบ่อข้างหน้านี่เสร็จเนี่ย
อันนี้มันเป็นการที่ว่าทำไมเราใช้น้ำเราใช้เพื่อสวยงามเหรอสวยงามคือเรื่องนึงนะฮะเรื่องบรรยากาศก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าปัจจัยหลักที่เราใช้น้ำในที่นี้เราต้องการที่จะมาสร้างไมโครไคลเมทเนี่ยแหละเราจะใช้น้ำเพื่อลดอุณหภูมิซึ่งทีนี้คนก็อาจจะเคยได้ยินว่าเราปลูกบ้านใกล้ๆน้ำลมพัดมาแล้วเราเย็นขึ้นใช่ไหมฮะมันเย็นขึ้นเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำจะมีการระเหยให้มีไอน้ำขึ้นมาลมพัดผ่านเนี่ยเราจะรู้สึกเย็นขึ้นเราใช้หลักการเดียวกันแต่มาเป็นการออกแบบพื้นที่ที่เป็นพับลิกมากๆทีนี้ในน้ำเนี่ยก็จะไหลไปเรื่อยๆแต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยน้ำเนี่ยจะไหลไปกับทางเดินตลอดเพื่อให้คนเนี่ยรู้สึกได้ว่าใกล้น้ำตลอดเวลาเวลาเราเข้ามาปุ๊บน้ำผืนนี้ใหญ่ๆนะเราไหลไปทางนู้นตรงนู้นเป็นจุดแรกที่ไหลลงไปและน้ำที่เราออกแบบเนี่ยจะมี texture ของน้ำคือผิวสัมผัสนะของน้ำเนี่ยหลายแบบไม่เคยต้องมาแบบดีเทลถึงว่ามี texture ด้วยเพราะว่าจริงๆเราจะเห็นว่าบางที่เราทำน้ำนิ่งเหมือนอย่างเงี้ยครับนี่น้ำนิ่งเป็น reflecting pond คือให้สะท้อนอันนี้ก็คือให้สะท้อนสีเขียวลงไปต่อไปเนี่ยจุดแรกตรงนู้นก็จะเป็นจุดที่น้ำเนี่ยตกลงมาเป็นแผ่นนะแล้วก็ค่อยๆเป็นน้ำที่อันนี้คือที่เราเดินมาตรงนี้เราเดินลงมาเรื่อยๆเนี่ยน้ำก็จะเริ่มเป็นลักษณะคลื่นนี่ที่บอกว่า texture ที่เป็นคลื่นๆแล้วเป็นคลื่นก็ส่งผลต่อความรู้สึกอะไรต่างๆใช่คือคนก็จะรู้สึกต่างกันเวลาที่เราเห็นน้ำต่างๆกันใช่ไหมฮะแล้วก็จริงๆมันจะช่วยเรื่องที่บอกด้วยการระเหยของน้ำมันจะระเหยมากขึ้นคือพอเป็นคลื่นปุ๊บใช่มันจะสัมผัสอากาศมากขึ้นรวมถึงอาจจะมีละอองอะไรที่มันกระเซ็นหน่อยๆกระเซ็นขึ้นมาแล้วก็จะหวังว่าจะช่วยให้อากาศเนี่ยมันจะเย็นขึ้นอันนี้มีหลากหลาย texture เลยใช่แล้วที่มันเป็นคลื่นแบบนี้ได้นี่คือมันเป็นเพราะอะไรเราต้องคลื่นเนี่ยจริงๆเราใช้การวางระบบเราใช้หินเนี่ยซ้อนกันเป็นแผ่นเหมือนหลังคาบ้านนะแต่เราเรียงกลับด้านพอเราเรียงกลับด้านพอน้ำไหลมาปุ๊บมันก็จะกระแทกใช่พอกระแทกขึ้นมาปุ๊บก็จะเกิด texture อีกแบบนึงผิวสัมผัสอีกแบบนึงอันนี้นี่เฉพาะแค่เรื่องน้ำนะเรื่องให้คุยเยอะครับแต่เราชอบแนวหินตรงนี้นะถ้าอันนี้ทำไมถึงแบบมีการเอาหินมาวางซ้อนกันแบบนี้มันก็มันเป็นเอลิเมนต์ที่น่าสนใจอยู่นะจริงๆแล้วสิ่งที่เราพยายามทำเราไม่อยากให้ดูเป็นธรรมชาติ 100% เพราะว่าการที่ออกแบบอะไรที่มันดูธรรมชาติ 100% เนี่ยบางทีคนไม่เข้าใจว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้รับการออกแบบมาแล้วคนก็จะไม่สนใจจริงๆเป็นเรื่องแปลกนะเป็นเรื่องแปลกที่คนก็จะพูดว่าเราเข้าใจธรรมชาติแต่ถ้าเราเห็นต้นไม้อยู่เฉยๆเราจะไม่เข้าใจว่าความสำคัญของมันคืออะไรอันนี้คือเราเอามาเรียงใหม่คนก็จะเริ่มเห็นนี่หินนะถ้าไม่งั้นคนก็อาจจะเดินผ่านไปเลยว่าไม่ได้สนใจอะไรเดี๋ยวสมมติเราวางแบบตามปกติใช่วางให้เป็นธรรมชาติเนี่ยคนจะไม่สนใจอันนี้เราเน้นขึ้นมาเพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้อย่างที่บอกนะครับมันจะมีความต่างระดับกันค่อนข้างมากจากจุดนี้ลงไปถึงตรงนู้นเนี่ยประมาณ1.50 พอต่างกันขนาดนี้เนี่ยต้องการกำแพงกันดินเราไม่อยากทำกำแพงคอนกรีตเราใช้หินเนี่ยเรียงขึ้นมาแทนเพื่อให้ได้ผิวสัมผัสเหมือนกันอันนี้เป็น texture ที่ต่างกันเวลาคนเรามารู้สึกเนี่ยจริงๆเรื่องพวกนี้คนจะไม่รู้สึกถ้าเราไม่บอกเขาแต่เขาอาจจะรู้สึกว่าเข้ามามันมีความละเอียดเยอะไปหมดเลยหินหยาบมากตัดกับเฟิร์นที่มันดูนุ่มมากตรงนี้คนอาจจะรู้สึกแล้วทำไมเอามาไว้คู่กันอ่ะอันนี้คือตั้งใจให้มันเกิดคอนทราสต์กันนะใช่ให้คนเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมให้ความเด่นของกันและกันมันจะดูนุ่มขึ้นเมื่ออยู่ในสิ่งที่แข็งกว่ากับสิ่งที่แข็งกว่าจะดูแข็งขึ้นเหมือนกันอย่างนั้นนะสมมติเราอยู่กับเมียที่แข็งกว่าเราจะดูนุ่มเลยครับโอเคเราสนใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าการทำทางแยกไว้ได้ของบอยคือมันเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะตรงนี้เห็นเลยว่าระดับมันมันค่อนข้างชันเลยแต่ว่าไอเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่บอยบอกว่าไม่ใช่ว่าพอคุณเข้ามาในเส้นทางนี้แล้วคุณจะออกคุณต้องอ้อมต้องอ้อมอันนี้จะมีตลอดนะมีทางแยกตลอดเพราะว่าเราเข้าใจว่าเวลาที่คนเดินนะฮะเวลาเดินลงทางลาดต่อให้สบายยังไงเขาต้องออกแรงมากกว่าปกติถูกไหมแล้วก็คนไม่อยากเสียแรงฟรีเดินอ้อมไปอ้อมมาเราก็พยายามที่จะทำให้แบบเขาเดินได้สบายที่สุด
อเดินต่อมาตรงนี้จะเห็นว่ามีการทำเป็นน้ำตกลงไปนะเป็นสเต็ปลงไปตรงนี้ทำไมการออกแบบถึงเป็นลักษณะแบบนี้ฮะแล้วก็เหมือนมีการแบ่งเป็นบ่อๆอย่างนี้ด้วยเนาะจริงๆบ่อนี่เป็นเรื่องของความรู้สึกนะว่าเป็นความรู้สึกเซฟตี้ที่เราดีไซน์ขึ้นมาด้วยเพราะว่าความต่างระดับมีค่อนข้างมากจุดนี้กับทางเดินข้างนอกเนี่ยต่างกันประมาณเกือบ1.80 เมตรบางจุดนะถ้าคนเดินมาเนี่ยแล้วเราเอาน้ำเนี่ยเข้ามาใกล้มาซ่อนอยู่ใต้ทางเดินเลยเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าตรงนี้เหมือนเป็นเขวเลยแล้วตกลงไปก็คือเขาจะรู้สึกไม่ปลอดภัยการใช้งานเขาจะรู้สึกไม่สบายและการที่เรา extend ตรงนี้คือยื่นตรงนี้ให้ต่อมาเนี่ยจะทำให้เขารู้สึกสบายขึ้นเหมือนพื้นตรงนี้ต่อไปก่อนนิดนึงนะแต่ว่าก็เป็นคนละวัสดุแล้วอันนึงเป็นน้ำอันนึงเป็นทางเดินเขาก็จะรู้สึกว่ามีระยะเซฟตี้ที่เขาเดินได้สบายขึ้นและในเรื่องของต้นไม้บ้างอ่ะอย่างบริเวณนี้ที่เราเดินเข้ามาถึงอันนี้ก็ต้นขานางนะต้นสูงใช่ต้นขานางแล้วอย่างด้านหลังนี่ทำไมถึงเลือกเป็นลักษณะต้นไม้แบบนี้การเลือกต้นไม้เป็นยังไงบ้างจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของไมโครไคลเมทเนี่ยเราต้องดูเรื่องของการจำกัดความร้อนด้วยถูกไหมในงานแลนด์สเคปเนี่ยต้นไม้ต้องการแสงถ้าเราดูหลังคาทั้งหมดหลังคาเราเนี่ยเป็นโพลีคาร์บอเนตแบบใสเพื่อว่าให้แสงลงมาได้นะซึ่งอันนี้เราก็ทำงานร่วมกับสถาปนิกว่าเราขอเลือกให้แสงลงมาได้เยอะที่สุดเพื่อให้ต้นไม้แต่พอแสงลงมามันก็ร้อนสิคนก็จะเริ่มลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยเลือกต้นไม้นะเพื่อมาลดมากรองแสงความร้อนตรงนั้นเนี่ยกับพื้นที่จริงๆแล้วพื้นที่ค่อนข้างแคบไม่กว้างมากการเลือกต้นไม้ที่สูงชะลูดเนี่ยจะช่วยให้คนรู้สึกโปร่งสบายกว่าที่เราจะเลือกให้มันทึบและตรงนี้ต้นไม้เองเนี่ยจะช่วยลดสเกลคือถ้าไม่งั้นเราเดินเข้าไปในเอเทรียมบางที่เราจะรู้สึกว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยข่มเรามากถูกไหมเพราะว่าถ้าเอเทรียมสูงมากเราก็จะรู้สึกเราตัวเล็กใช่นะฮะเราจะรู้สึกไม่สบายคนมาที่เนี่ยเราอยากให้เขารู้สึกสบายเราเอาต้นไม้เข้ามาแทนพอต้นไม้เข้ามาปุ๊บเราเริ่มมองไม่เห็นสถาปัตยกรรมที่สูงมากเราก็เลยรู้สึกว่าสบายขึ้นซึ่งจริงๆมันอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถเอาไปเลือกใช้ในการเลือกต้นไม้ในบ้านคุณได้ฟอร์มเป็นยังไงลักษณะของต้นพุ่มของมันแบบว่าหนาแน่นไหมหนาแน่นหรือว่าโปร่งหน่อยแบบนี้โอเคฮะเราเดินต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆตรงนี้นะบอยตรงนี้ก็เห็นมีปล่อยแบบเป็นหมอกเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับคือไม้พื้นล่างที่เราเลือกเนี่ยฮะเราเลือกให้เป็นจริงๆเป็นไม้คลุมดินมากที่สุดนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้เป็นมอสในพื้นที่บริเวณนี้ด้วยเพราะจริงๆเราต้องการความชื้นแล้วเราก็ใช้การปล่อยหมอกเนี่ยปล่อยมิสต์เนี่ยออกมาเนี่ยเป็นการลดน้ำไปในตัวก็ช่วยความเย็นไปด้วยแล้วก็จริงๆแล้วอันนี้เป็นเทคนิคที่จริงๆเพิ่งค้นพบนะฮะว่าโดยปกติเราสังเกตถ้าในกรุงเทพเนี่ยเราอยู่ในพื้นที่ราบกรุงเทพเป็นพื้นที่ราบลุ่มถูกไหมราบลุ่มแม่น้ำเราจะไม่มีลักษณะของภูเขาหรืออะไรมากนักเพราะฉะนั้นแลนด์สเคปในกรุงเทพจะค่อนข้างแบนทุกอย่างจะค่อนข้างแบนแต่พอค่อนข้างแบนเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้สึกถึงความเย็นเท่าไหร่แต่ถ้าเราทำดินให้เป็นเนินแบบนี้พอด้วยความต่างระดับเนี่ยเป็นเหมือนภูเขาแบบนี้แล้วเรามีต้นไม้มีไม้คลุมดินที่มีความเย็นเนี่ยเวลาเรามานั่งไอเย็นมันจะออกมาแล้วเราสัมผัสได้ง่ายกว่าเพราะถ้าโดยวิทยาศาสตร์ความเย็นมันจะอยู่ที่พื้นมันจะอยู่ที่ต่ำความร้อนจะขึ้นสูงอันนี้แหละมันเป็นหลักการที่จริงๆเราคิดร่วมกันด้วยกับสถาปนิกนะว่าหลังคาจริงๆนะฮะหลังคาข้างบนเนี่ยเขาเปิดด้านข้างเพื่อไล่ลมร้อนออกแล้วเราใส่ความเย็นข้างล่างแทนเพื่อไล่ลมร้อนขึ้นไปด้วยหลังคาจะเห็นว่ามันมีช่องว่างอยู่นะใช่ก็จะช่วยให้คนมาแล้วรู้สึกเย็นขึ้นในเอเทรียมนี้ไม่ร้อนได้ความรู้เยอะเลยทีนี้เราเดินต่อมาเรื่อยๆก็จะเริ่มเห็นถึงระดับที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะทีนี้เราเดินต่ำลงมาด้านข้างก็สูงขึ้นนะนี่โหเห็นว่าบันไดหลายขั้นแล้วนะใช่ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดในส่วนที่เราทำแล้วไม่ได้เราก็ต้องทำบันไดไปนะครับครับโอเคอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้ดูมีความเป็นแบบว่าเพลย์กราวด์ให้เด็กเล่นแต่เรายังไม่เข้าใจนะว่าอันนี้ให้ทำอะไรได้บ้างเราคิดว่าพื้นที่ภายนอกเนี่ยแลนด์สเคปที่ดีเนี่ยจริงๆแล้วถ้าคนมีอินเทอร์แอคชั่นด้วยเนี่ยคือมีปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ยจะช่วยให้มีชีวิตชีวามากขึ้นนะเราก็เลยมองกันว่าในเมื่อส่วนนี้จริงๆมีแค่ทางเดินกับน้ำกับต้นไม้งั้นเราจะเล่นอะไรดีจะให้เด็กๆเล่นต้นไม้ก็ไม่ใช่เรื่องนะเดี๋ยวเด็ดต้นไม้หมดเราก็บอกให้เด็กๆเล่นกับน้ำแล้วกันแล้วเราจะเล่นยังไงดีนะฮะเราก็เลยคิดกันง่ายๆว่าเล่นง่ายที่สุดเนี่ยให้เขามากระดกไหมตักน้ำแล้วก็เทลงไป
ซึ่งคุณก็บอก ตัวท่อนี่เหรอ ใช่แล้วบอกแล้วสนุกยังไงล่ะ ตักน้ำแล้วเทลงไปมันยังมีความลับซ่อนอยู่นิดหน่อยน้ำเนี่ยไม่ใช่น้ำปกติน้ำแร่ไม่ใช่น้ำแร่นะครับกินไม่ได้ มันคือน้ำที่มีความเย็นซึ่งเอาความเย็นมาจากระบบทำความเย็นของอาคารเหรอซึ่งน้ำเนี่ยอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ10องศาเฮ้ยคือจะมีความเย็นจริงเหรอเดี๋ยวขอจับดูหน่อย10องศาเฮ้ยเย็นนะเป็นน้ำเย็นคือเอามาจากระบบทำความเย็นของในห้างนี่แหละของในห้างซึ่งในห้างเนี่ยมีระบบทำความเย็นของแอร์อยู่แล้วเราก็เหมือนเอาระบบนั้นเข้ามาผสมทำให้น้ำมันเย็นขึ้นอันนี้เหมือนพัดลมไอ้น้ำเวลาที่พัดลมไอ้น้ำเราใส่น้ำแข็งใส่อะไรเข้าไปใช่ไหมแล้วมันก็เป่าลมเย็นออกมาอันนี้หลักการเดียวกันเราเอามาใช้ในงานแลนด์สเคปแทนแล้วน้ำตลอดทั้งเส้นนี่น้ำตลอดทั้งเส้นก็จะเย็นหมดเลยใช่แล้วทีนี้มันเกี่ยวกับของเล่นยังไงเดี๋ยวเราลองเดินลงไปจับกันหน่อยนะเราลองเดินลงไปดูการเล่นก็คือจริงๆง่ายๆเลยเนี่ยตรงนี้เป็นตัวกระบอกตักน้ำเขาก็แค่ว่ามาโยกแล้วก็ปล่อยแต่ความสนุกมันอยู่ที่ว่าตอนที่เขาจับกระบอกเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะไม่เย็นแต่พอน้ำเย็นมันไหลผ่านมันเหมือนเราจับน้ำเย็นในตู้เย็นพอไหลผ่านเขาก็จะเซอร์ไพรส์เลยทำไมมันเย็นอะไรอย่างนี้ลองดูไอ้ตรงนี้คือเก็บน้ำไว้ใช่ตัวเก็บน้ำอย่างเงี้ยเด็กๆก็จะมาเล่นแล้วเขารู้สึกมันทำไมน้ำมันเย็นล่ะแล้วเด็กๆกับน้ำเนี่ยเป็นเรื่องคู่กันเขาชอบอยู่แล้วอย่างเงี้ยโอ้ยิ่งถ้าเกิดเป็นช่วงที่แบบอากาศร้อนๆอากาศร้อนๆใช่ก็รู้สึกสดชื่นนะครับแล้วตรงนี้คือมันไหลตามรางตรงนี้ไปแล้วมันไปตรงไหนต่อฮะจริงๆแล้วเนี่ยน้ำทั้งหมดเนี่ยไหลกลับมาที่ระบบเดิมหมดเลยแล้วน้ำทั้งหมดนี้ก็จะเก็บไว้ทั้งหมดแล้วกลับหมุนเวียนกลับไปที่ระบบน้ำทั้งหมดเลยอย่างนี้ก็คือไหลลงไปตามนี้ใช่แล้วก็แบ่งเป็น3ระดับนี้นะสูงกลางต่ำก็จริงๆแล้วเด็กโตเล่นได้เด็กเล็กเล่นได้เนี่ยขนาดสัก2 ขวบก็เล่นได้โอเคครับเดี๋ยวให้บอยพาไปดูส่วนต่อไปได้ครับนี่ก็เป็นช่วงปลายน้ำแล้วก็จะแบ่งเป็นส่วนที่เป็นบันไดตรงนี้กับตรงนั้นก็เป็นแรมลงไปนะฮะครับตรงนี้การออกแบบมันเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสุดท้ายที่ระบบน้ำทั้งหมดไหลกลับลงมานะก็คือถ้าเราเห็นจริงๆแล้วความต่างระดับนี้ประมาณ2 เมตรเราก็ยังทำให้ทางลาดเนี่ยสามารถเดินเชื่อมต่อกลับไปที่ระบบทางเดินภายนอกได้อยู่แล้วตรงนี้เราทำเป็นช็อตคัทให้คนเดินลงมาเพื่อมาร้านฝั่งนี้ได้นะครับกับน้ำทั้งหมดนี่เป็น texture สุดท้ายแล้วที่จริงๆเราค่อยๆปล่อยลงมากลับมาตรงนี้เนี่ยเพื่อว่ากลับไปหมุนเวียนกลับไปใช้ใหม่นะก็จะมีช่องตรงนี้ที่ว่าน้ำไหลกลับลงไปแล้วก็ปั๊มกลับข้างบนใช่ตรงนี้ก็จะมีระบบน้ำตกอีกนิดนึงที่เราทำเยอะขนาดนี้เพราะว่าจริงๆเราต้องการที่จะให้ความรู้สึกคน experience คนเนี่ยรู้สึกว่าโดนห้อมล้อมด้วยสีเขียวให้มากที่สุดเขาจะไม่รู้สึกว่าเดินลงมาตรงนี้แล้วรู้สึกเหมือนอยู่ในห้างที่เป็นแบบคอนกรีตเพราะว่าถ้าเราไม่มีพวกนี้เลยเนี่ยเราก็จะเห็นโครงสร้างอาคารเต็มไปหมดเลยแล้วพอลงมาตรงนี้ก็จะเจอกับพื้นที่ว่างเราก็จะเป็นแอมฟิเทเตอร์ที่เรานั่งตอนแรกนะครับโอเคนี่คือส่วนของพื้นที่แรกนะพอเราค่อยๆผ่านสวนลงมาเนี่ยเปิดมาตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่แบบสเกลใหญ่เหมือนกันนะก็เป็นอีกการรับรู้หนึ่งนะครับโอเคฮะเดี๋ยวจะให้บอยพาไปดูอีกส่วนหนึ่งส่วนที่2ก็คือส่วนของสตรีมวอลเล่โอเคครับไม่ใช่นะ